Repetition is the key to language learning. Practice for just 10 minutes every day until the words and phrases become second nature to you. Keep repeating after me. Jing Market Walk Situation Dialogue with Pronunciation and Tones. Linen Clothing Shop. ร้านเสื้อผ้าลินิน Hello. Feel free to look around. สวัสดีค่ะเชิญดูได้เลยนะคะสวัสดีค่ะเชิญดูได้เลยนะคะ Hello. Feel free to look around. สวัสดีค่ะเชิญดูได้เลยนะคะ Yes, just looking. ขอดูก่อนครับขอดูก่อนครับ Yes, just looking. ขอดูก่อนครับ How much is this shirt? ตัวนี้เท่าไหร่ครับตัวนี้เท่าไหร่ครับ How much is this shirt? ตัวนี้เท่าไหร่ครับ Would you like to try it on? ลองใส่ไหมคะลองใส่ไหมคะ Would you like to try it on? ลองใส่ไหมคะ Yes, I'll try it on. ลองครับลองครับ Yes, I'll try it on. ลองครับ No, that's okay. ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ No, that's okay. ไม่เป็นไรครับ Handmade Bag Shop. ร้านกระเป๋าทำมือ This one is handmade. อันนี้ทำมือค่ะอันนี้ทำมือค่ะ This one is handmade. อันนี้ทำมือค่ะ It's beautiful. สวยนะครับสวยนะครับ It's beautiful. สวยนะครับ Is it made in Chiang Mai? ทำที่เชียงใหม่หรือครับทำที่เชียงใหม่หรือครับ Is it made in Chiang Mai? ทำที่เชียงใหม่หรือครับ Accessory Shop. ร้านเครื่องประดับ Is it for a gift? ซื้อเป็นของขวัญไหมคะซื้อเป็นของขวัญไหมคะ Is it for a gift? ซื้อเป็นของขวัญไหมคะ No, it's for me. ซื้อใช้เองครับซื้อใช้เองครับ No, it's for me. ซื้อใช้เองครับ Yes, it's a gift. ซื้อเป็นของขวัญครับซื้อเป็นของขวัญครับ Yes, it's a gift. ซื้อเป็นของขวัญครับ Poster and Illustration Shop. ร้านโปสเตอร์และภาพวาด Which style do you like? ชอบสไตล์ไหนคะชอบสไตล์ไหนคะ Which style do you like? ชอบสไตล์ไหนคะ Nature style. สไตล์ธรรมชาติครับสไตล์ธรรมชาติครับ Nature style. สไตล์ธรรมชาติครับ Simple style. สไตล์เรียบๆครับสไตล์เรียบๆครับ Simple style. สไตล์เรียบๆครับ Soap and Aroma Goods Shop. ร้านสบู่และของหอม Would you like to smell it? ลองดมดูไหมคะลองดมดูไหมคะ Would you like to smell it? ลองดมดูไหมคะ I like this scent. กลิ่นนี้ดีครับกลิ่นนี้ดีครับ I like this scent. กลิ่นนี้ดีครับ Ceramic Cup and Pottery Shop. ร้านแก้วและเครื่องดินเผา Only one left. เหลืออันเดียวแล้วนะคะเหลืออันเดียวแล้วนะคะ Only one left.
เหลืออันเดียวแล้วนะคะ I'll take this one. เอาอันนี้ครับ เอาอันนี้ครับ I'll take this one. เอาอันนี้ครับ I'll think about it. ขอคิดดูก่อนครับ ขอคิดดูก่อนครับ I'll think about it. ขอคิดดูก่อนครับ Coconut drink and snack stall. ร้านน้ำมะพร้าวและขนม What would you like? รับอะไรดีคะ รับอะไรดีคะ What would you like? รับอะไรดีคะ One coconut juice, please. น้ำมะพร้าว1 แก้วครับ น้ำมะพร้าว1 แก้วครับ One coconut juice, please. น้ำมะพร้าว1 แก้วครับ One of the snack, please. ขนมอันนี้1 ชิ้นครับ ขนมอันนี้1 ชิ้นครับ One of the snack, please. ขนมอันนี้1 ชิ้นครับ Jing Market Walk Situation Dialogue with Pronunciation and Tones.